เบสิกคือด่านแรกที่จะทำให้เราไปต่อได้การต่อสู้เบื้องต้นให้เริ่มจากแบบนี้ก่อนใช่ใช่คือทุกการต่อสู้แหละถ้าหากว่าเราจะอยู่ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันที่โชว์โอเคfirst step of fight first step of fight อันนั้นหัวแล้วกันฟันมาก็ได้ฟันหัวใช่ฟันนะถ้าเราโอเคฟันมาทางนี้ก่อนดึงกลับเวลาเราจะฟาดไม้ทีฟาดพุ่งปุ๊บพุ่งว่าแทบจะช่วยเลเวลเองแล้วก็ดึงกลับไปเห็นไหมเราคือต้องฝัดให้มันเหมาะสมดีเฟนส์ให้มันเหมาะสมนะครับกับตำแหน่งที่เขาเล่นงานถ้าคุณบอกคุณเล่นบอกเขาว่าถ้าเขาเล่นงานหัวเราก็ควรปัดในสิ่งที่มันเหมาะกับระดับหัวIf the enemy attack you at your head, you have to defend at proper level of your body. You understand? Okay, what does that mean? What does that mean? If he attacks the head, you have to defend it. Okay. ทีนี้เวลาเขาเล่นงานลำตัวจำนวนแทงถ้าเวลาเขาเล่นงานลำตัวอย่างเงี้ยแล้วเราจะใช้โอเคแทงนะดึงกลับนะนี่คือเวลาเราป้องกันระดับลำตัวอันเนี้ยมีความเหมาะสมมีความโซลมีความเหมาะสมในการที่จะป้องกันตัวเองแต่เพื่อนบอกเขาก่อนSecond step, the enemy attacks at your body, and you use the proper. การปั่นแบบนี้จะมีความปลอดภัยมีความปลอดภัย The kind of body that our teacher use will be more safe, the more safe way to do like this. แต่กรณีต่อแต่สเต็ปต่อไปนี้ใช้ได้แต่ไม่ปลอดภัยเช่นเขาฟันหัวมา This is not too much example. You show. Don't show. Not do that example. Okay. And then นี่ก็เหมือนกันแทงตัวบางครั้งไม่เวิร์กนะอีกทีบางครั้งโอเคบางครั้งไม่โอเคนะครับบางครั้งใช้ได้บางครั้งใช้ไม่ได้คุณรันบอกเขาก่อนถ้ามีสั้นเนี่ยบางครั้งใช้ได้ sometimes it work sometimes not work เดี๋ยวนนจับคอกูด้วย this project is not work นนดึงมีดแทงซ้ำนะอันนี้ซ้ำbut ตรงนี้ถ้าเขาใช้อาวุธยาวแทงมานั่นเสียถ้าเป็นอาวุธยาวเราเวลาบอกเขาการรับแบบเนี้ยไม่เวิร์ก This is longer. And you use this kind of body. ทีนี้การปัดในลักษณะเนี้ยสำหรับมีดยาว อาวุธยาวนะไม่ต้องกังวลใช่ไหมเราสามารถเล่นงานได้ Attack back. แล้วสามารถที่จะเซฟตี้กว่าเวลาเราปัดบอกลักษณะ yes ทีนี้นนฟาดตัวฟาดเวลาเราไม่พร้อมเราสามารถใช้ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเราพร้อมแล้วสามารถที่จะป้องกันได้ง่ายจะบอกว่าไงคือการบล็อก
การปัดในลักษณะเนี้ยง่ายต่อการตอบโต้การป้องกันในลักษณะเนี้ยการปัดในลักษณะนี้มือแทงเนี่ยง่ายต่อการตอบโต้นะตอบโต้นะตอบโต้นะง่ายต่อการตอบโต้หรือดิสซัมก็ใช้ได้ถ้าเราต้องการกดอาวุธหรือว่าดิสซัมก็ใช้ง่ายนี่คือตัวอย่างคร่าวๆกรณีที่เขาเล่นงานหัวหรือลำตัวตัวอย่าง for example using example for defense your body level ใช่แต่ถ้าหากว่าเขาเล่นงานต่ำเช่นอาจจะอันเด็กyes อย่างเงี้ยเห็นไหม to protect เวลาเขาเล่นงานขาเนี่ยซึ่งเขาจะเตะก็ได้จะฟาดก็ได้แต่อันนี้สมมติว่าเป็นการใช้ขาก็จะเห็นภาพชัดมากขึ้นต้นมันเตะขานะคือปัดเวลาเขาเล่นงานขาอย่าใช้มือรับถ้าไม่จำเป็น don't use your hand protect your legs if not necessary เพราะมันไม่เหมาะสมเพราะมันใช้ได้แต่มันไม่เหมาะสม อย่างเช่นตัวอย่างเวลาเราใช้ปนกันเช่นหัวลำตัวขาจะเห็นภาพนะนี่คือการรับที่แบบมันไม่เหมาะสมใช้ได้แต่ไม่เหมาะสม This is not good example you visualize ฟาดแทงไม่เหมาะสม This is not good ยกเว้น except เขาเตะสูงยกเว้นเขาเตะลำตัว kick at your body เช่นเราสามารถใช้มือได้ use your เพราะว่า hands มือเรายาวถึง you ขา have your hands long to your legs ตัวอย่างนะครับเวลาเขาเตะสูงเตะลำตัวเราทำไม เดี๋ยว high level เดี๋ยวผมจะรับท่านี้แหละรับท่านี้แหละแต่เขาเตะสูงขึ้นเขาไม่เตะขาแต่เขาเตะลำตัวหรือก็คือไม่เกินหัวนะครับเราสามารถที่จะใช้อันเนี้ยเบสิกอันเนี้ยเราใช้ได้ if the enemy kick high Okay. use your hands to protect เป็นต้น สังเกตว่าเวลามือเราบาดเจ็บเวลาขาเราบาดเจ็บ in case of your have pain หรือ hands or legs หรือส่วนอื่น or have your body ๆ you have pain whatever places in your body you have pain การปัดในลักษณะเนี้ยจะช่วยให้ไม่เป็นอุปสรรคการเจ็บบาดเจ็บไม่เป็นอุปสรรค you can defend by this way it's more easy when your body is ดูนะเวลา เตะลำตัว เตะลำตัวนะเราไม่ผิดแขนข้างนี้ ไม่ใช่ แทบไม่ได้ใช้นะครับเป็นต้นนี่คือกรณีที่เราบาดเจ็บเนี่ยแล้วเรามีเบสิกของการปัดป้องที่ดีมันจะทำให้เรามีความปลอดภัยมากขึ้น if you have the skill to defend yourself as a teacher explain you know easy to use your body when your body is under condition แต่ถ้าเราบล็อกแบบทั่วไปนะครับสมมติว่านนชก the way that ชกกระพริบที่หน้า every people will do the same like this มาข้างนี้ normal people would แบบเนี้ยมันต้องใช้แรงถ้าหากว่าร่างกายเราไม่พร้อมมันจะไม่เวิร์ก
is not good because if you're not in good condition, the normal way as people always do, this is not good. เพราะว่ามันเป็นราคาอันนี้เหมือนกันเวลาเขาเตะมานะถ้าเราบล็อกนี้ This is normal people do. This is not good. Normal way เพราะ to มันเป็นราคาเตะไม่จริง people hurts you. Crash. แต่ถ้าเราบล็อกแบบนี้มันจะง่ายจะ This easy is the same way as a teacher teaches. save your head save shave your head save your head and then save your body another stepนะyes and difference up to you to different ก็ถ้าบอกเขาว่าถ้าเราปัดให้มันเหมาะสมบอกว่าถ้าเราปัดให้เหมาะสม defense If you defense in the proper gesture body, ก็คือถ้าเราปัดให้มันเหมาะสมเนี่ยการตอบโต้ then you จะง่าย fight back will be more easy. ตัวอย่างเช่นเริ่มเตะการเริ่มเตะลำตัวนะปึ๊บมันจะไม่ปะทะปึ๊บ Use ไม่ปะทะ proper gesture body to defense. We catch. โอเคทีนี้ถ้าเราจะตอบโต้ And we fight back. เวลาเราจะตอบโต้ ที่ มองไม่เห็น slowly ช้าๆ one two three and then up to you ก็คือ everything if you can for example group slowly block ที่มือไม่ทัน slowly step by step okay block like this position first เปลี่ยนมาเป็นแทนที่จะบล็อกเฉยๆslowly block ใช่ครับ block ให้โดนเองถึงจะรู้จะได้ไม่ต้องอธิบายเยอะ kick me wait right let's just go yes this basic block and then apply to spine yes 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 Yes. Good. Not just block. yes apply Mhm. apply from basic Same. yes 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 Mhm. understand Yes. you can do everything if you have your basics for solve this question. Yeah. When you attack your head, body, and your leg, your defense is for some children. But this area, If possible, next week, if you could educate me more. I know some things about how the body responds to injury. Like for example, with a body shot, a body knockout, liver, you feel it. You know, you're like, first like 1, 2, 3 seconds later, a person will go down and they can't get up no more. But when you get knocked out to the head, it's not like that. You get knocked out in the head, a person will get up, they'll be ready to fight. They don't know they were knocked out because they don't know, they don't feel it. But the body, when you get knocked out, you feel it. It hurts. You know, you'll be on the floor like this.
But when a person gets knocked out from here, they're like this. Then when they wake them up, oh, who did it? Who did it? They want to fight again. So if I were to get injured in the head, I don't know. I don't know that